ตอนนี้เรากำลังมาเยี่ยมคุณลุงนะคะแล้วก็อธิษฐานเผื่อนะคะลุงป้าไปเข้าห้องน้ำอยู่ก็เลยขอให้ร่ำรวยขอให้ปลาขายได้ราคาดีๆธุรกิจกิจการอะไรที่ทำเกี่ยวกับขายเบ็ดก็ขอให้ขายดีๆให้คนมาตกปลากิจกรรมตกปลาก็ขอให้มีคนมาตกปลาเยอะๆเป็นกีฬาตกปลาและขอให้เขาได้มีกำไรร่ำรวยมากมายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขที่นี่นะคะ